ราคาทองคำร่วงลงติดต่อกัน 4 วันแล้ว และแท่งเทียนแต่ละแท่งก็ดิ่งลึกลงเรื่อยๆครับ ตอนนี้เพื่อนๆหลายคนจ้องดูพอร์ตตัวเอง ในใจคงแพนิคสุดๆ คิดว่าฟ้าจะถล่มลงมาแล้ว หรือเรากำลังจะต้องเจอกับการเทขายคลังมโหฬารที่มองไม่เห็นก้นเหวอีกแล้วใช่ไหมครับ แต่วันนี้ผมอยากจะบอกทุกคนให้ชัดเจนเลยว่า อย่าเพิ่งถูกความตื่นตระหนกตรงหน้าหลอกเอาครับ เพราะละครฉากใหญ่ที่จะทำให้ความมั่งคั่งของเราเพิ่มขึ้นเป็น2 เท่าเพิ่งจะเปิดม่านขึ้นเท่านั้นครับทุกคนลองดูที่หน้าจอก่อนนะครับเมื่อวานนี้ราคาทองคำโลกในระหว่างวันร่วงทะลุแนวรับสำคัญที่ 4,660 ดอลลาร์ไปแล้วซึ่งถ้าคำนวณเป็นราคาทองคำแท่ง 96.5% ในบ้านเราก็จะอยู่ปริมๆแนวรับ 71,850 บาทครับวันนี้ในตลาดเอเชียก็ยังคงปรับตัวลงต่อและมีจังหวะที่หลุดระดับ 4,600 ดอลลาร์ลงไปซึ่งก็คือเส้นความเป็นความตายที่ราวๆ 7,900 บาทของเราครับถ้าคุณติดตามจังหวะของช่องเรามาอย่างใกล้ชิดตลอดคุณจะไม่รู้สึกแปลกใจเลยกับการร่วงลงอย่างโหดร้ายในวันนี้ครับในรายการผมเคยเตือนไว้ไม่รู้กี่ครั้งแล้วว่าถ้าเส้นป้องกันที่ 4,660 ดอลลาร์เอาไม่อยู่ฟางเส้นสุดท้ายต่อไปที่เราต้องจับตาดูให้ดีก็คือ 4,600 ดอลลาร์ครับในขณะที่ทั้งตลาดกำลังร้องโอดครวญพวกนักเทรดระยะสั้นตกใจจนพากันคัตทะโลสหนีตายและโยนชิปเปื้อนเลือดทิ้งเกลื่อนพื้นอยู่นั้นครับกลับมีประโยคหนึ่งที่สำคัญมากๆชนิดที่ว่าสามารถเปลี่ยนทิศทางกระแสเงินทุนทั่วโลกได้โผล่ขึ้นมาอย่างเงียบๆเมื่อวานนี้ครับผมกล้าเอามือทาบอกรับประกันเลยว่าตอนนี้นักลงทุนรายย่อย 90% ในตลาดยังไม่ได้กลิ่นคาวเลือดที่ซ่อนอยู่ในประโยคนี้เลยครับคนที่พูดประโยคนี้ไม่ใช่ใครที่ไหนครับแต่เป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังสหรัฐเบสแซนด์ผู้กุมถุงเงินของโลกใบนี้เอาไว้นั่นเองครับเขาได้เปิดเผยความลับที่น่าตกใจอย่างเรียบง่ายตอนให้สัมภาษณ์ว่าพื้นที่กักเก็บน้ำมันของอิหร่านตอนนี้เต็มทะลักพิกัดไปเรียบร้อยแล้วครับเตหะรานกำลังจะถูกต้อนให้จนตรอกในไม่ช้าและจะถูกบีบให้ต้องหยุดการผลิตน้ำมันทั้งหมดครับเพื่อนๆครับน้ำหนักของประโยคนี้มันมหาศาลขนาดไหนรู้ไหมครับเพราะมันพุ่งเป้าไปที่จุดอ่อนที่เปราะบางที่สุดซึ่งเป็นตัวการที่กดดันให้ราคาทองคำหายใจไม่ออกมาตลอดกว่า2 เดือนที่ผ่านมาครับสุดยอดละครฉากใหญ่ที่พร้อมจะจุดชนวนให้ราคาทองคำพุ่งทะยานได้เริ่มเปิดฉากขึ้นเงียบๆท่ามกลางความมืดมิดในอ่าวเปอร์เซียแล้วและเบเซนต์ก็คือคนแรกที่เดินขึ้นเวทีมาท่องบทครับสวัสดีเพื่อนๆทุกคนครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Gold Wealth ครับเราจะนำมุมมองทางการเงินที่เฉียบคมและเข้าถึงง่ายที่สุดมาให้คุณทุกวันเพื่อให้คุณมองเห็นทิศทางท่ามกลางเครื่องจักรเก็บเกี่ยวของนายทุนและปกป้องความมั่งคั่งในกระเป๋าของคุณไว้ให้ได้อย่างมั่นคงครับสำหรับรายการในวันนี้ผมอยากจะพาทุกคนกระโดดออกมาจากกราฟ K-line ที่ทำให้ตาลายพวกนั้นแล้วไปดูว่านอกจอมันมีการเปลี่ยนแปลงที่สะเทือนเลื่อนลั่นอะไรเกิดขึ้นบ้างครับทำไมช่วงนี้ราคาทองคำถึงร่วงเอาจริงๆแล้วตรรกะเบื้องหลังมันง่ายและตรงไปตรงมามากนั่นก็คือสัตว์ประหลาดที่ชื่อว่าเงินเฟ้อมันโงกหัวขึ้นมาอีกแล้วครับทุกคนลองดูข้อมูลยอดค้าปลีกที่เพิ่งประกาศออกมาสิครับมองผิวเผินเหมือนจะยังเติบโตอยู่แต่พอเจาะลึกลงไปดูไส้ในจะเห็นเลยว่ามีแต่ยอดขายของปั๊มน้ำมันเท่านั้นที่พุ่งกระฉูดครับนี่มันหมายความว่ายังไงครับหมายความว่าชาวบ้านอย่างเราไม่ได้มีเงินในกระเป๋าไปจับจ่ายใช้สอยเลยแต่ถูกราคาน้ำมันที่แพงหูฉี่บีบให้ต้องควักกระเป๋าจ่ายนี่มันคือความเจริญรุ่งเรืองจอมปลอมที่ถูกบังคับชัดๆครับตอนนี้ผมอยากให้ทุกคนลองนึกถึงชีวิตประจำวันของพวกเราเองดูนะครับช่วงนี้เวลาไปเติมน้ำมันที่ปั๊มพอมองดูตัวเลขมิเตอร์ที่วิ่งกระจุยกระจายรู้สึกเหมือนเลือดสาดกระเซ็นในใจไหมครับหรือทุกๆเดือนตอนไปจ่ายค่าไฟพอมองเห็นตัวเลขบนบิลแล้วมือสั่นกันบ้างไหมครับนี่แหละครับคือภาพสะท้อนที่แท้จริงของเงินเฟ้อที่กำลังกลืนกินพวกเราตราบใดที่ราคาน้ำมันดิบยังลอยโด่งอยู่บนฟ้าเงินเฟ้อตัวนี้ก็อย่าหวังเลยว่าจะลดลงมาได้ครับและในจังหวะนี้เองบุคคลสำคัญระดับบิ๊กที่พูดถึงในบทความต้นฉบับก็ออกมาพูดแล้วครับวิลเลียมส์ผู้บริหารเบอร์ 3ของเฟดและประธานเฟดสาขานิวยอร์กได้ออกมาพูดอย่างชัดเจนเมื่อวานนี้ครับเขาบอกว่านโยบายการเงินในปัจจุบันอยู่ในสภาวะที่ดีตอนนี้ยังมองไม่เห็นเหตุผลใดๆที่จะต้องขึ้นดอกเบี้ยและก็มองไม่เห็นเหตุผลใดๆเลยที่จะต้องลดดอกเบี้ยครับความหมายของท่านเบอร์ 3คนนี้ชัดเจนยิ่งกว่าอะไรดีครับ
ตราบใดที่สถานการณ์ในตะวันออกกลางยังไม่คลี่คลายราคาน้ำมันและเงินเฟ้อยังไม่ลดลงเฟดจะไม่มีทางขยับตัวสุ่ม4สุ่ม5เด็ดขาดครับเงินเฟ้อสูงดอกเบี้ยสูงราคาน้ำมันสูงภูเขาลูกใหญ่ทั้ง3 ลูกนี้กดทับอยู่บนหัวเราแน่นหนาราคาทองคำในระยะสั้นเลยโงกหัวไม่ขึ้นจริงๆครับแต่ในเวลาแบบนี้ทุกคนลองหันมาดูอัตราแลกเปลี่ยนเงินบาทในมือเราสิครับแล้วจะเข้าใจเมื่อวันศุกร์ที่แล้วอัตราแลกเปลี่ยนยังอยู่ที่ 32.18 แต่วันนี้อ่อนค่าลงมารวดเดียวจนถึง 32.58 แล้วครับเงินดอลลาร์ที่แข็งค่ากดราคาทองคำโลกเอาไว้จนขยับไม่ได้หลายคนอาจจะมองว่านี่คือปัจจัยลบนะครับแต่เพื่อนๆครับอย่าเพิ่งตกใจไปสำหรับพวกเราแล้วเงินบาทที่อ่อนค่ากลับกลายเป็นคูเมืองป้องกันภัยตามธรรมชาติที่สมบูรณ์แบบมากครับถึงแม้ราคาทองคำโลกจะร่วงลงมาแต่สำหรับราคาทองคำในบ้านเรานั้นการลดลงถูกชดเชยด้วยค่าเงินบาทที่อ่อนค่าลงไปอย่างมากคุณแทบจะไม่ขาดทุนอะไรเลยครับทันทีที่ฝาครอบที่กดทับราคาทองคำถูกเปิดออกอย่างสิ้นเชิงตามที่เบเซนบอกใบ้ไว้ราคาทองคำโลกก็จะพุ่งทะยานขึ้นสู่ฟ้าครับบวกกับเอฟเฟกต์ทวีคูณจากเงินบาทของเราที่อ่อนค่าอย่างต่อเนื่องทองคำที่เราถือไว้อย่างมั่นคงในมือจะสร้างผลกำไรแบบ2 เด้งและมีพลังการพุ่งขึ้นที่น่าตกใจสุดๆเลยครับดังนั้นฉนวนเหตุที่จะตัดสินทิศทางที่แท้จริงได้ถูกจุดขึ้นเงียบๆในอ่าวเปอร์เซียแล้วครับสัปดาห์นี้ในอ่าวเปอร์เซียมีเหตุการณ์สำคัญอะไรเกิดขึ้นที่จะพลิกสถานการณ์ได้บ้างเรามาแกะดูกันทีละเรื่องเลยครับเรื่องแรกเลยช่องแคบฮอร์มุซมีการปล่อยผ่านที่น่าจับตามองมากๆจู่ๆอิหร่านก็ยอมให้เรือหลาย10 ลำจากบางประเทศแล่นผ่านไปได้อย่างราบรื่นครับทุกคนลองคิดตามให้ดีนะครับเรือพวกนี้ไม่ได้มีแค่ของเอเชียแต่ยังมีของยุโรปและอเมริกาด้วยอารมณ์มันเหมือนแก๊งมาเฟียที่เพิ่งแย่งถิ่นกันเสร็จแล้วก็เริ่มนั่งลงคุยเรื่องกฎระเบียบกับลูกพี่แต่ละฝ่ายแล้วล่ะครับนี่แสดงให้เห็นว่าอิหร่านไม่ได้อยากจะปิดตายเส้นทางนี้เลยพวกเขาแค่ต้องการจะบอกให้โลกรับรู้ว่ากุญแจของประตูบานนี้อยู่ในกระเป๋าของผมแล้วครับต่อให้เขาจะแค่แง้มประตูเปิดออกนิดเดียวแต่นั่นก็ถือเป็นข่าวดีที่ทำให้ความกังวลเรื่องเงินเฟ้อของโลกได้ผ่อนคลายลงบ้างแล้วครับเรื่องที่2นี่หนักกว่าอีกครับซาอุดีอาระเบียกำลังรวบรวมพรรคพวกเพื่อเตรียมทำสนธิสัญญาไม่รุกรานกันกับอิหร่านครับทุกคนลองคิดดูดีๆสิครับเมื่อไม่นานมานี้ขีปนาวุธยังบินว่อนอยู่บนฟ้าซาอุเพิ่งจะโดนถล่มมาหมาดๆแต่ตอนนี้กลับจะเป็นฝ่ายจับมือสงบศึกซะอย่างนั้นนี่แสดงว่ากลุ่มประเทศอ่าวเปอร์เซียเริ่มตาสว่างแล้วว่าคืนยื้อกันต่อไปแบบนี้มีแต่จะพังกันหมดไม่มีใครได้ประโยชน์อะไรเลยครับสู้เป็นฝ่ายรุกขึ้นมาก่อนดีกว่าจะได้จัดระเบียบกฎเกณฑ์ใหม่ทั้งหมดของตะวันออกกลางครับและนี่ก็นำเรามาสู่เรื่องที่สำคัญที่สุดเรื่องที่3นั่นก็คือความลับสวรรค์ที่รัฐมนตรีคลังแบเซนต์ปล่อยหลุดออกมาว่าแท้งเก็บน้ำมันของอิหร่านกำลังจะระเบิดเพราะความจุเต็มพิกัดแล้วครับถ้าอิหร่านถูกบังคับให้ปิดบ่อน้ำมันเพราะไม่มีที่เก็บน้ำมันแล้วล่ะก็มันไม่ได้ง่ายเหมือนแค่ปิดก๊อกน้ำนะครับบ่อน้ำมันเก่าๆหลายแห่งถ้าปิดแล้วอาจจะพังไปเลยและต้นทุนในการกลับมาผลิตใหม่มันสูงจนน่ากลัวมากครับนี่มันเท่ากับการถอนฟืนใต้หม้อชัดๆเป็นการต้อนอิหร่านให้ไปอยู่บนปากเหวทางเลือกในการขยับตัวของพวกเขาถูกบีบจนถึงขีดสุดแล้วครับและทันทีที่อิหร่านทนรับแรงกดดันไม่ไหวและต้องกลับมาที่โต๊ะเจรจาพรีเมียมความเสี่ยงที่สูงลิ่วในปัจจุบันก็จะฟองสบู่แตกทันทีครับมันก็เหมือนกับเขื่อนกักเก็บน้ำที่เราคุ้นเคยกันดีนั่นแหละครับตอนนี้ระดับน้ำมันขึ้นมาปริ่มเส้นแดงที่พร้อมจะพังทลายลงมาได้ทุกเมื่อแล้วราคาน้ำมันที่พุ่งปรี๊ดเงินเฟ้อที่ค้างตึงแรงดันน้ำจากทุกฝ่ายมันมาถึงจุดที่ใกล้จะระเบิดเต็มทีครับแต่คำพูดของเบเซนก็เหมือนบอกเราชัดๆเลยว่าประตูระบายน้ำใต้เขื่อนมันเริ่มหลวมแล้วกระแสน้ำที่ถูกกักไว้แน่นจะทะลักลงมาในชั่วพริบตาครับเพราะฉะนั้นการร่วงลงอย่างหนักหน่วงตรงหน้านี้เป็นแค่การเขย่าเมาครั้งโมโหฬารของรายใหญ่ก่อนที่พวกเขาจะลากราคาขึ้นเท่านั้นครับเราลองดึงสายตากลับมาดูร่องรอยที่รายใหญ่ทิ้งไว้บนกราฟกันบ้างนะครับตอนนี้ทุกคนแค่จดจ่ออยู่กับตัวเลขสำคัญหลักๆไม่กี่ตัวก็พอแล้วครับตัวแรกคือเส้นแนวรับความเป็นความตายที่ 4,600 ดอลลาร์ระวังนะครับผมหมายถึงราคาปิดนะถ้าหลุดระหว่างวันนั่นมันคือภาพลวงตาครับอีกตัวคือแนวรับสุดท้ายที่ 4,560 ดอลลาร์ซึ่งก็คือราคาทองคำแท่ง 96.5%
ในบ้านเราที่ประมาณ 7,300 บาทนี่คือเส้นตายของเราครับตอนนี้มีหลายคนกำลังกำเงินสดก้อนโตไว้แน่นรอแค่ให้ราคามันเหยียบลงมาในหลุมพวกนี้ก็พร้อมจะพุ่งไปต่อคิวเหมาซื้อที่ร้านทองแล้วครับการที่รายใหญ่ทำราคาเหวี่ยงขึ้นเหวี่ยงลงอยู่ตอนนี้ก็เพื่อจะทดสอบความนิ่งของชาวบ้านอย่างเราอย่างโหดเหี้ยมว่าเราจะทนถือชิปในมือต่อไปได้หรือเปล่าครับถ้าสถานการณ์ในตะวันออกกลางเดินตามบทเป๊ะๆและราคาทองคำโลกสามารถทะลุด่าน $5,000 ไปได้สำเร็จราคาทองคำแท่ง 96.5% ในบ้านเราก็จะสร้างประวัติศาสตร์ทะลุแนว 77,000 บาทพุ่งทะยานไปสู่ตัวเลขที่คนบาคลั่งจนคนธรรมดาจินตนาการไม่ออกเลยล่ะครับการปรับฐานในรอบนี้แทนที่จะบอกว่าเป็นเพราะปัจจัยลบกดดันสู้บอกว่ามันคือการเปลี่ยนมือชิปอย่างบ้าคลั่งก่อนที่พายุใหญ่จะมาถึงดีกว่าครับมีคนที่กลัวจนหัวหดแล้วยอมคายของออกมามีคนที่คัดโลสจนหมดตัวแต่ก็มีพวกจิ้งจอกเท่าที่ฉวยโอกาสตอนชุลมุนกวาดเก็บของถูกๆที่อาบไปด้วยเลือดครับคำพูดของเบเซนต์เป็นเพียงแค่บทแรกของละครฉากใหญ่นี้เท่านั้นเนื้อเรื่องต่อจากนี้รับรองว่าจะทำให้ทุกคนต้องอ้าปากค้างแน่นอนครับในช่วงท้ายของรายการก็ยังคงต้องทำตามธรรมเนียมในการเตือนทุกคนอย่างจริงจังอีกครั้งครับการวิเคราะห์เชิงลึกการอ้างอิงข้อมูลและการอนุมานตรรกะทั้งหมดที่กล่าวมาข้างต้นเป็นเพียงมุมมองส่วนตัวที่ผมนำมาแบ่งปันเท่านั้นไม่ถือเป็นคำแนะนำในการลงทุนโดยตรงใดๆทั้งสิ้นครับตลาดนี้มันลึกมากนะครับเวลาทุกคนจะควักเงินสดๆออกมาลงทุนต้องใช้ความคิดให้มากๆรักษาความเป็นตัวของตัวเองไว้และรับผิดชอบต่อเงินในกระเป๋าของตัวเองอย่างเต็มที่ครับถ้าคุณรู้สึกว่ารายการในวันนี้ช่วยให้คุณมองเห็นจุดแตกหักของราคาทองคำในอนาคตและทำให้คุณหายกังวลหรือสับสนลงไปได้บ้างครับรบกวนช่วยกดไลค์กดติดตามช่องของเราและกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะครับคุณจะได้ไม่พลาดรหัสลับความมั่งคั่งในครั้งต่อๆไปครับและก็ยินดีมากๆถ้าคุณจะแชร์คลิปนี้ไปให้เพื่อนๆรอบตัวที่ยังคงสับสนอยู่ได้ดูกันครับทุกๆไลค์และทุกๆการสนับสนุนของพวกคุณคือแรงผลักดันที่ยิ่งใหญ่ที่สุดที่ทำให้ Gold Wealth ของเราผลิตคอนเทนต์ตรรกะแน่นๆออกมาได้อย่างต่อเนื่องครับที่นี่คือ Gold Wealth ผมคือเพื่อนเก่าของทุกคนครับขอให้ทุกคนยืนหยัดได้อย่างมั่นคงดั้งภูเขาผาท่ามกลางคลื่นลมพายุทุนนิยมปกป้องความมั่งคั่งเอาไว้ให้ได้และต้อนรับยุคทองของเราไปด้วยกันครับแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าไม่เจอไม่เลิกนะครับบ๊ายบายครับ